ต้นคะถ้าย้อนกลับไปช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีเหตุหนึ่งที่หลายคนอาจมองว่าเป็นแค่ข่าวสั้นๆ แต่จริงๆ แล้วมันสำคัญมาก คือเหตุคลื่นลมแรงบนเกาะสมุย จนต้องสั่งปิดอุทยานหมู่เกาะอ่างทองชั่วคราวสำหรับเกาะท่องเที่ยวระดับโลก นี่ไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะคะ ใช่ครับ การปิดอุทยานทางทะเลไม่ใช่การตัดสินใจที่เกิดง่ายครับ มันหมายความว่าสภาพอากาศตอนนั้นเกินกว่าระดับความปลอดภัยจริงๆ ไม่ใช่ลมแรงตามฤดูกาล แต่เป็นคลื่นที่มีพลังทำลายสูง แล้วผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในทะเลนะคะ ร้านอาหารริมหาดหลายแห่งต้องรีบยกโต๊ะเก้าอี้หนีน้ำบางพื้นที่น้ำทะเลขึ้นมาถึงจุดที่คนใช้ชีวิตประจำวันแล้วค่ะ ตรงนี้สะท้อนอะไรบางอย่างครับ เพราะมันบอกว่าเส้นแบ่งระหว่างทะเลกับฝั่งเริ่มไม่ชัดเหมือนเดิม คลื่นเพียงไม่กี่ลูกก็สามารถกระทบเศรษฐกิจและความปลอดภัยของคนบนเกาะได้ทันที พอฟังแบบนี้แล้วมันไม่เหมือนข่าวอากาศทั่วไปเลยนะคะ แต่มันเหมือนสัญญาณเตือนว่าเกาะสวรรค์ที่เราคุ้นเคยกำลังเปราะบางกว่าที่คิดมากค่ะ ใช่ครับ และถ้ามองในภาพใหญ่ เหตุคลื่นลมแรงแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่สมุยครับ แต่มันสอดคล้องกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเตือนอยู่ เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พอพูดถึงโลกร้อนนะคะ หลายคนจะนึกถึงอากาศที่ร้อนขึ้น แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทะเลค่ะ ถูกต้องครับ ข้อมูลจากนาซาที่วิเคราะห์จากดาวเทียม ชี้ชัดว่า ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยของโลกกำลังเพิ่มขึ้นประมาณ 0.5 ถึง 0.6 เซนติเมตรต่อปี และอัตรานี้ไม่ได้คงที่ แต่กำลังเร่งตัวขึ้น ซึ่งดูเหมือนตัวเลขไม่เยอะนะคะ แค่ครึ่งเซนติเมตรต่อปีเอง แต่พอคิดสะสมหลายสิบปี มันเริ่มไม่เล็กแล้วเลย ใช่ครับ ตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 ระดับน้ำทะเลโลกเพิ่มขึ้นสะสมแล้วประมาณ 10 เซนติเมตร ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจาก 2 กระบวนการหลัก 1 คือน้ำทะเลอุ่นขึ้นแล้วขยายตัว และ 2 คือน้ำแข็งขั้วโลกละลาย เหมือนพื้นฐานของทะเลถูกยกสูงขึ้นทั้งระบบเลยนะคะ ต่อให้พายุไม่แรงขึ้น ผลกระทบก็แรงขึ้นเอง อธิบายแบบนั้นได้เลยครับ เพราะพอระดับน้ำพื้นฐานสูงขึ้น คลื่นพายุลูกเดิมจะซัดเข้าฝั่งได้ลึกกว่าเดิมทันที และพื้นที่อย่างเกาะจะรับแรงกระแทกนี้ก่อนใคร พอเรารู้ตัวเลขระดับโลกแล้วนะคะคำถามต่อมาคือ สมุยพร้อมรับมือแค่ไหนในเชิงภูมิประเทศจริง ถ้ามองจากแผนที่สมุยดูเหมือนจะปลอดภัยครับ เพราะมีภูเขาสูงอยู่กลางเกาะ แต่ความจริงคือพื้นที่ที่คนอยู่อาศัย รวมถึงโรงแรม ถนน ระบบสาธารณูปโภค กระจุกตัวอยู่ตามแนวชายฝั่งเกือบทั้งหมด ๆ พูดง่ายๆ คือเกาะดูสูง แต่ชีวิตจริงกลับอยู่ต่ำใช่ไหมคะ ใช่ครับ และยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง แต่มันสำคัญมาก คือเรื่องน้ำจืด สมุยมีปัญหาขาดแคลนน้ำอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะหน้าแล้ง ใช่ครับ แหล่งน้ำผิวดินมีจำกัด น้ำบาดาลก็อยู่ใกล้ระดับน้ำทะเล ถ้าน้ำทะเลสูงขึ้น ความเสี่ยงที่น้ำเค็มจะรุกเข้ามาปนน้ำจืดก็จะสูงขึ้นตาม แปลว่าปัญหามันไม่ได้หยุดแค่น้ำท่วมชายฝั่ง แต่มันลึกไปถึงความมั่นคงในการใช้ชีวิตเลย ถูกต้องครับ สำหรับเกาะอย่างสมุย ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น คือความเปราะบางทั้งระบบ ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่หาย ถ้าพูดถึงผลกระทบที่เห็นชัดที่สุดนะคะ เรื่องการกัดเซาะชายฝั่งของสมุย ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องหาดหาย แต่มันเริ่มกระทบสิ่งปลูกสร้างโดยตรงแล้วค่ะ ใช่ครับ จุดที่อันตรายที่สุดคือรีสอร์ทและร้านอาหารที่ตั้งอยู่ติดชายหาด และอยู่ในระดับพื้นที่ต่ำ เพราะพื้นที่พวกนี้รับแรงคลื่นโดยตรงเต็ม หลายคนอาจเคยเห็นภาพนะคะ ที่ผู้ประกอบการต้องเอาแสแลนมากั้นคลื่นแบบฉุกเฉิน เหมือนเป็นแนวป้องกันชั่วคราวเพื่อประคองสถานการณ์เฉพาะหน้า ๆ ใช่ครับ หลายแห่งต้องรีบเคลื่อนย้ายโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ขึ้นไปไว้ในจุดที่สูงกว่า เพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นซัดพังโครงสร้างอาคารโดยตรง ฟังดูแล้วมันไม่ใช่การป้องกันระยะยาวเลยนะคะ แต่มันคือการเอาตัวรอดวันต่อวันมากกว่า ถูกต้องครับ และนอกจากคลื่นแรงยังมีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดถี่ขึ้น คือช่วงที่ระดับน้ำทะเลหนุนสูง น้ำทะเลจะท่วมขึ้นมาบนชายหาดเป็นครั้งคราว แม้ไม่มีพายุใหญ่ อย่างกรณีหน้าโรงแรมแถบบางปอใช่ไหมคะ ที่ร้านค้าต้องยกของหนีน้ำทั้งที่วันนั้นทะเลดูสงบ ใช่ครับ นี่คือผลของระดับน้ำพื้นฐานที่สูงขึ้นแล้วทำให้น้ำทะเลสามารถล้นเข้ามาถึงพื้นที่ใช้สอยได้ง่ายกว่าเดิมมาก แล้วผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่เอกชนใช่ไหมคะ โครงสร้างพื้นฐานของเกาะก็โดนไปด้วย ใช่ครับ โครงสร้างพื้นฐานริมชายฝั่งอย่างท่าเทียบเรือ รวมถึงพื้นที่ท่องเที่ยวหลัก ต้องติดธงแดงเตือนภัยคลื่นซัดบ่อยขึ้น และเร่งซ่อมแซมบำรุงถี่กว่าเดิม แม้แต่แนวชายฝั่งแถวบ้านหน้าเกาะพังงนก็ได้รับผลกระทบคล้ายกันนะคะ เหมือนเป็นปัญหาที่ลามทั้งระบบ ใช่ครับ
เพราะการกัดเซาะชายฝั่งไม่ใช่เหตุเฉพาะจุด แต่มันคือผลลัพธ์ของระดับน้ำทะเล และพลังคลื่นที่เปลี่ยนไปทั้งอ่าวทำให้ทั้งเกาะต้องรับแรงกระแทกมากขึ้นพร้อมกัน สรุปแล้วสิ่งที่สมุยกำลังเจอนะคะ ไม่ใช่แค่ความเสียหายรายจุดนะคะ แต่มันคือสัญญาณว่าโครงสร้างชายฝั่งเดิม เริ่มไม่เหมาะกับทะเลแบบใหม่แล้วค่ะ ใช่ครับ และถ้าไม่มีการปรับตัวเชิงระบบ ภาพของสแลนกั้นคลื่น การยกของหนีน้ำอาจไม่ใช่ภาพฉุกเฉินอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นกิจวัตรของชีวิตริมทะเล ถ้าเรามองตามสถานการณ์จำลอง SSP หรือ SSSP นะคะ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าระดับน้ำทะเลในอ่าวไทยช่วงปีคศ 2050 อาจสูงขึ้นประมาณ 30-35 เซนติเมตร ซึ่งพอวางบนพื้นที่จริง ผลกระทบจะชัดมากเลย ใช่ครับ แม้สมุยจะมีภูเขาสูง ยอดเขาบางจุดสูงกว่า 600 เมตร แต่ปัญหาคือพื้นที่ราบเล็กๆ ริมชายฝั่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนและการท่องเที่ยวจะรับผลกระทบก่อนใคร เหมือนตัวเกาะดูแข็งแรงนะคะ แต่ส่วนที่เปราะบางที่สุดกลับเป็นแถบแคบๆ ตรงชายหาด ถูกต้องครับ ถ้าน้ำทะเลสูงขึ้นแค่ประมาณ 20 เซนติเมตร ชายหาดหลายแห่งจะเริ่มแคบลงอย่างเห็นได้ชัด น้ำทะเลจะซัดเข้าถึงแนวป้องกันชายฝั่งได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะช่วงน้ำหนุน แปลว่าหาดที่เคยเดินได้สบายๆ อาจเหลือพื้นที่ใช้งานน้อยลง ทั้งที่ไม่ได้มีพายุใหญ่เลยนะคะ ใช่ครับ และถ้ารวมกับลมมรสุม โดยเฉพาะช่วงที่คลื่นแรง คลื่นจะซัดเข้าฝั่งลึกขึ้นและถี่ขึ้น เพราะระดับน้ำพื้นฐานมันสูงกว่าเดิมแล้ว แล้วถ้าสถานการณ์ไปถึงระดับ 50 เซนติเมตรล่ะคะ ภาพจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ตรงนั้นจะเริ่มเห็นผลชัดมากครับ บางหาดที่ตื้นจะจมน้ำเป็นประจำช่วงน้ำหนุนสูง ไม่ใช่เหตุการณ์เป็นครั้งคราว แต่กลายเป็นสภาพปกติของพื้นที่ ซึ่งมันจะกระทบตรงๆ กับสิ่งปลูกสร้างริมหาดใช่ไหมคะ ทั้งบังกะโล รีสอร์ท หรือแม้แต่ถนนท้องถิ่น ใช่ครับ สิ่งก่อสร้างที่อยู่ระดับต่ำจะเสี่ยงน้ำท่วมขังบ่อยขึ้น ระบบระบายน้ำเดิมอาจรับไม่ไหวทำให้ต้นทุนการซ่อมแซมสูงขึ้นทุกปี แล้วผลกระทบแบบนี้ไม่ได้เกิดแค่ที่สมุยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เกาะท่องเที่ยวใกล้เคียงอย่างเกาะพะงันและเกาะเต่า ซึ่งมีชายหาดระดับต่ำคล้ายกัน ก็จะเผชิญชะตากรรมใกล้เคียงกัน ฟังดูแล้วมันเหมือนทั้งกลุ่มเกาะกำลังเจอปัญหาเดียวกันนะคะ ไม่ใช่แค่เกาะใดเกาะหนึ่ง ใช่ครับ ภายใต้ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น พื้นที่ท่องเที่ยวชายหาดจะค่อยๆลดลง และถ้าไม่มีการปรับตัว บางพื้นที่อาจถูกทิ้งร้างไปเอง เพราะอยู่ต่อไม่คุ้มต้นทุน สรุปก็คือสมุยอาจไม่จมหายไปจากแผนที่นะคะ แต่พื้นที่ใช้ชีวิตและพื้นที่ท่องเที่ยวกำลังถูกบีบให้เล็กลงเรื่อย ใช่ครับ และนี่คือภาพอนาคตที่สถานการณ์จำลองแบบ SSP พยายามเตือนเราไว้ล่วงหน้า ก่อนที่มันจะกลายเป็นความจริงที่แก้ไขไม่ได้ ๆ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนอาจรู้สึกว่าแล้วสมุยยังมีทางเลือกเหลืออยู่ไหม ยังมีครับ หนึ่งในแนวทางสำคัญคือการใช้โครงสร้างพื้นฐานสีเขียว อย่างการฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำและพรุ ให้ทำหน้าที่เป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาติ และกันชนลดน้ำท่วม เหมือนให้ธรรมชาติกลับมาช่วยป้องกันเราเองนะคะ ใช่ครับ และในภาพใหญ่กว่านั้นจึงมีการพูดถึงโครงการสะพานเชื่อมเกาะสมุย ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าอาจเป็นสายช่วยชีวิตของเกาะ ในวันที่ทรัพยากรบนเกาะไม่เพียงพอ เพราะสะพานไม่ได้เชื่อมแค่การเดินทาง แต่เชื่อมน้ำจืด ไฟฟ้า และความมั่นคงในยามวิกฤตด้วย ถูกต้องครับ สุดท้ายแล้วการอยู่รอดของสมุยไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่คือการตัดสินใจร่วมกันว่าจะยอมเปลี่ยนวันนี้ หรือรอให้ธรรมชาติบังคับให้เปลี่ยน ทั้งหมดที่เราคุยกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องอนาคตไกล แต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่กำลังเดินไปตามกฎของมันอย่างเงียบ ในทางวิทยาศาสตร์ไม่มีคำว่าฟ้าลงโทษครับ มีแค่เหตุและผล และโลกจะเปลี่ยนไม่ว่าเราจะพร้อมหรือไม่ ทะเลไม่ได้ถามว่าเราพร้อมหรือยัง มันแค่สูงขึ้นทุกปีครับ ๆ ถ้าชอบบทสนทนาแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ